มาแล้วนะครับนาอูปากฉีกเลยเต็มแรกจากหนอนยางนะครับดูโอ้โหเกือบหลุดแล้วนะครับปากฉีกไปเลยหลุดไป2 ตัวนะครับไล่สายไม่เจอนะครับกระโดดหนีหมดเลย2 ตัวมันกัดแล้วไล่สายไม่เจอนะครับตัวนี้เอาชัวร์เลยครับนี่เกือบไม่ได้นะครับโอเคครับหวานเจี๊ยบครับหนอนยางนี่